สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับผมคลิปน้ำหนุ่ยคุยะในคลิปนี้เป็นขวดน้ำ 1.5 ลิตรครับเป็นบรรจุน้ำดื่มนะครับผมหลังจากที่เราดื่มกันแล้วจะนำขวดนี้กลับมาใช้ประโยชน์กันนะครับดีกว่าทิ้งไปนะครับผมก็คือช่วยกันลดปริมาณขยะพลาสติกให้แก่โลกเราด้วยครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากขวดพลาสติกขวดน้ำ 1.5 ลิตรครับผม